ไหลสุดยังไม่ได้เจอมากไม้ป่าเลยเด้อพี่น้องติดปวดลิงโก้อยู่เนาะก็ตัวนี้ยังไม่ได้สุดเลยนะพี่น้องโอ้หลายสุดหนุ่มซิมนิดนึงนะตัวนี้เขาเอิ้นมักไฟอ่ะซุ้มไหลสุดยังไม่ได้สุดเธอนะอีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายจริงสุดเนาะโปลิงกอสโตเชียไปป้าพี่น้องเห็ดปลาเด้อพี่น้องป้าเต็มไปหมดเนาะอันนี้มีเกนั่นนึงนะพี่น้องนี่ก็เกนั่นนึงนะนี่จอดเลยพี่น้องว้าทุกไม่ได้เลยนะไปบุทันเอาแล้วมั้งต่อสิน่าจะขึ้นต้นไม้นี่เดี๋ยวใช้หนังยางสติ๊กเกอร์ยิงเนาะของธรรมชาติ
นักไม้พี่น้องของป่าเพราะจะมีลูกตัวนี้นี่จะว่านๆนะเดี๋ยวนี้ก็พอแล้วบนป่าเอาหน่อยยองบัวเจอบ้ามุกป่าอาจเป็นบนนี้เนาะน่าจะขึ้นไปลำพูนแล้วมุกป่าเนาะพี่น้องบนนี้ขึ้นไปลำพูนแล้วอ๋อสุดยอดเลยเบียวธรรมชาติเดี๋ยวนี้ผมไกลสิจะตกลงมาเลยพี่น้องเชื่อตัวตัวอายุตัวเชื่อสองพันทีนี้กำลังเจอพายุฝนหนักกว่าจริงๆเลยพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวนี้ฝนสิตกลงมาแล้วพี่น้องพายุแห้งนะพี่น้องเอาสียางตัวนี้เมื่อบ้านพูนกับบ้านเอาสีเดินทางตรงนี้ไปใช้เวลาประมาณ1 โมงครึ่งเนาะโอ้ยไปอย่า